สวัสดีครับผมเอาตัวต่อเฟื่องมานำมันตื่นเลยดิเอาตัวหยามานำเอาตัวหยามานำโอ้กัดนะครับกัดอ่ะโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้ยใส่สวยครับสวยอีกเหรอแต่สวยบ่สวยนี่ครับกัดเป็นกบยาง NK นะครับนี่ครับจวดครับสภาพไม้โอ้ยแบบหกครับสุดยอดครับผมกัดยางกบยาง NK นะครับ